เจ็บปวดที่ทำเพราะรักแต่รักก็ทำลายเผาให้ใจมาลายไม่เหลือเศษซากใดๆ ร้านเก่าของซอเรนูยังอยู่นะเฮียผมเชื่อว่าม้าเขาเก็บไว้รอเฮียจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้โอ้ยเข้าด้วยกันอย่างกับลิงครับผม จับปูใส่กระด้ง 4 คนพี่น้องเราเป็นพี่ชายคนโตด้วยอายุมากกว่าด้วยก็อย่างที่บอกเราก็นิ่งสุดแต่ว่าพอเข้าด้วยกัน4 คนมันสนุกด้วยความจริงๆแล้วพอเราเล่นด้วยกันเนี่ยมันเป็นพี่น้องกันจริงๆมันรักกันจริงๆว่าเฮ้ยอันนี้ก็น้องเราเป็นพี่ชายคนโตเราก็คอยปกป้องน้อง3 คนก็สนุกดีนะครับว่าเหมือนกับเวลาเข้าฉากด้วยกันเนี่ยต้องเรียกกันมาเฮ้ยมาเข้าฉากกันได้แล้วโอ้โหแต่ละคนซนมากแต่เรื่องนี้นักแสดงเยอะมากด้วยค่ะเวลาที่จะต้องเหมือนเข้าฉากในบ้านย้อยอย่างเงี้ยจะสนุกมากเลยจะไม่ได้มีแค่แบบ4 พี่น้องใช่ไหมคะก็จะมีแบบพี่ใหม่มีพี่ป้อแล้วก็มีบุญปลูกมีป้อมอีกแล้วก็มีไดอานูก็จะมีพี่น้องอีกจะมีวันนาที่เป็นน้องสาวที่จะมาเข้าอยู่บ่อยๆแล้วก็มีเดี๋ยวจะมีแฟนของคนนู้นคนนี้แบบเยอะมากค่ะสงสารคนที่จะต้องแบบคุมเพราะว่าแบบคุยเก่งมากทุกคนก็พี่เพชรตัวจริงก็ดูชิวๆครับแบบชิวๆแล้วก็คือเข้ากับเด็กๆได้ใช่เขาดูเป็นคนแบบมีพลังงานสูงมากใช่แบบเล่นเกมกับการทำอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเวลาอยู่ในกองก็ผมชอบตรงที่เขาชอบสอนน้องๆนะครับเหมือนกับว่าก่อนเข้าซีนเนี่ยผมเข้ากับพี่เพชรประมาณ10 ซีนได้ครับแล้วก็ก่อนเข้าฉากก็เขาก็จะเรียกมาแล้วแชมป์มาต่อบทกันรองเท้าใส่ได้เลยนะพี่เบลถ้าไปนี่ก็มือมันก็จะบางต้องเริ่มต้นตั้งแต่กับย้อยก่อนเพราะว่าตอนช่วงแรกๆที่ยังไม่ถูกกันอย่างเงี้ยค่ะคือเรนูเขาสู้อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาได้เจอมามันหล่อหลอมให้เขาแบบเป็นนักสู้อยู่แล้วมันเจอกับย้อยอย่างเงี้ยคือไม่แพ้กันเลยอะค่ะคือย้อยแซ่บแค่ไหนเรนูแบบสามารถแบบตอบกลับได้แต่กับพิไลเนี่ยไปถึงขั้นลงไม้ลงมือค่ะเพราะว่าอย่างบางสถานการณ์คือเรนูคือฟิลขาดยอมไม่ได้จริงๆแล้วสิ่งที่พิไลทำกับบางทีไม่ได้ทำกับเรนูแต่ทำกับคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรามีแรงที่จะปกป้องแบบคนนั้นได้เราก็จะแบบสู้กับพิไลก็ร้านเละอะร้านเละแล้วก็เดี๋ยวมีแบบฟกช้ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติเลยอะค่ะใช่ในจอเราก็จะฉากกันตลอดเวลาคือในเรื่องส่วนใหญ่ตัวพิไลเนี่ยค่ะสะพ้าย2ก็จะฉากกับสะพ้าย1ตลอดแต่ว่านอกจอจริงๆเรารักกันนะพี่เบลตัวจริงน่ารักมากค่ะนี่อาจารย์มายืนแล้วนี่นะยูโอ้โหแล้วนะโอ้โหคนนั้นสุดจริงๆนี่ทุกคนหูพร้อมกันคือแบบใช่คือมันจะเป็นพาร์ทที่เป็นช่วงรอยต่อหลังจากแม่สามีกับลูกสะพ้ายเริ่มปรองดองกันแล้วก็จะเป็นเรื่องของสะพ้ายใหญ่กับสะพ้ายรองที่จะเริ่มแข่งแย่งชิงดีกันนะครับก็ต้องบอกว่าน้องแพรนี่ไม่ถอยจริงๆนะไม่มีการถอยเวลาเจอกับพี่เบลล่านี่เขาพร้อมที่จะใส่ช้างเข้าหากันสะบัดแขนเขาหลุดปั๊บนี่ตบตื้อป้อมปูเขาจะอยู่นี้ป้อมปูจะอยู่นี้จากตอนแรกๆเนี่ยแพรเขาอาจจะเหมือนกลัวสายตาพี่ใหม่หรือเปล่าไม่รู้พอเล่นปุ๊บคือแกก็จะตกใจแบบจนสักพักก็เริ่มแบบว่าพี่ว่าลูกกลัวลูกกระตาพี่บอกผมว่าหน้าที่แบบอะไรพออะไรปุ๊บเขาจะแบบโอ้แม่ลืมบทหรืออะไรเงี้ยแต่พอหลังจากนั้นคือเราก็ได้เห็นพัฒนาการน้องอีกแล้วนะคะแล้วก็มันจะมีซีนเอกซีนสำคัญมากๆซึ่งจะเป็นตัวแปรอันสำคัญของเรื่องด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะก็คือเป็นความรู้สึกของเขาทั้งหมดเขาก็เล่นแบบว่าจัดเต็มแล้วพี่อู๋ก็แบบโอ้โหคือทำกันบ้านมาดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เล่นแบบก็ไม่เคยเห็นเขาใหม่เคยแอบดูผลงานน้องเหมือนกันแล้วแบบไม่เคยเห็นลุคนี้เลยแล้วก็ทำขนาดนี้อะไรเงี้ยน้องก็คือแบบใส่เต็มชั้นศาสตร์แบบว่าไม่แคร์แล้วตอนนั้นก็เราเกือบกลับบ้านแล้วเพราะว่าซีนนั้นแพรเล่นคนเดียวเลยอ่ะคือเล่นแบบจัดหนักมากแล้วเขาเล่นได้ดีเล่นถึงด้วยครับส่วนตัวแพรก็ไม่มีอะไรเมาพี่ใหม่เลยมีแต่ความประทับใจแล้วก็ประทับใจมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเข้าฉากคือก่อนหน้านี้เรารู้จักพี่ใหม่ในฐานะโอเคนักแสดงแล้วก็นักร้องที่เราเคยติดตามแต่เราไม่เคยได้เจอตัวจริงแล้วก็ร่วมงานมาก่อนพี่ใหม่ตัวจริงน่ารักมากตลอดเวลาเพราะว่าไม่ว่าจะทั้งในฉากนอกฉากไม่ว่าเวลาทำงานหรือเวลาส่วนตัวคือพี่ใหม่จะสอน
ทริคเล็กๆ เทคนิคการแสดงเทคนิคการวางตัวให้กับพวกเราตลอดเวลาเลย แล้วก็ชอบแซวเขามาเล่นกับเราด้วย ใช่แล้วพี่ใหม่แบบขี้เล่นมากเลยค่ะ การเล่นต่อเพลงกันในกองด้วย เราจะมีคาราโอเกะไทม์ของพวกเรา รู้มา คือจันตาเนี่ยเป็นเหมือนกับสูตรสำเร็จนางเอกสมัยก่อนเลยนะครับ คือไม่ทะเลาะกับใครแล้วแบบไม่ขึ้นกับใครร้องไห้แล้วแบบว่าโทษฟ้าโทษดินแล้วแบบฉันเองแล้วก็ผู้ชายก็เดินมาหาแบบ สังงั้นเลยอ่ะคือก็เป็นโอ้น่ารักครับน่ารักละครตัวนี้น่ารักมาก หนูมันจน เป็นคนจนมันก็ต้องเจียมอย่างที่แม่เขาพูดนะแจ้ถูกแล้ว เรามาสายเบามากเลยค่ะ ก็เวลาใครจะมารังแกพอดีเหมือนมีพี่เรนูหรือว่าพี่เบลล่าเนี่ยค่ะ เป็นทีม เราไม่ตบใครเลยนะคะ เราร้องไห้อย่างเดียว แต่ว่าพี่เบลล่าเข้าไปชาร์จให้ไปตบให้คือใครมีปัญหากับหนูเนี่ยเรียกว่าต้องผ่านพี่เบลล่าไปก่อนนะคะ ที่จริงเล่นยากมากค่ะ เพราะว่าพอมันไม่ได้พูด มันน้อย แล้วก็เราก็ไม่รู้บางทีว่ากล้องจะเหวี่ยงมารับเราตอนไหนเงี้ยแล้วเราก็แบบต้องเล่นตลอดเวลาค่ะก็ต้องตามนั้นอ่ะแต่ถ้าเรามีเขาเรียกว่าไงมีสมาธิเนาะแต่ทุกคนในซีนนะคะเล่นดีอยู่แล้ว มันก็ทำให้เราแบบเล่นง่ายขึ้นมาก ว่าเงินร้อนอ่ะอยู่กับใคร คนนั้นมันก็จะร้อนเหมือนอยู่ในนรก จริงไหมจ๊ะ อีโปงอีป้อมทำอะไรกันนานจังนะมึงฮะ เร็ว ซีนประทับใจกับพี่ใหม่อะเยอะมากเพราะว่าเบลกับพี่ใหม่เนี่ยเป็นเหมือนพระนางกันเลย เข้าด้วยกันตลอด จะเข้าด้วยกันเยอะมากๆเลยค่ะ คุณแม่นี่สุดยอดค พี่ รับ ใหม่พลังเยอะมาก ทุกๆฉากที่เข้าคือพี่ใหม่ก่อนเข้าฉากพี่ใหม่แกก็จะบ่นว่าโอ้ยวันนี้บทยาวมากเลยโอ้ยจำไม่ได้เลยโอ้ยจะเล่นได้ไหมเนี่ยพี่ออฟเอาบทอะไรมาให้ใหม่เล่นเนี่ยอะไรอย่าง มัน เงี้ ยาวมากแบบบางทีพี่ใหม่จำไม่ได้ แต่พอ แต่ เขา เข้าฉาก 5 4 3 2 โอ้โห ไม่มีใครเอาพี่ใหม่อยู่เลย เพราะพี่ใหม่คืออย่างถ้าจะต้องแบบเป็นฉากอารมณ์ หรือว่าฉากที่ต้องเหมือนแบบมีแอคชั่น แอค อะ ชั่นอารวาสอย่างเงี้ย ไม่มีใครสามารถจับพี่ใหม่อยู่ได้ เพราะพี่ใหม่คือเขาแบบเขาเป็นตัวละครจริงๆอะคือ โอ้เราเห็นแล้วเราเข้าใจแล้วว่าคือทำไมพี่ใหม่ถึงเป็นแบบเป็นเลเจนด์อะเป็นนักแสดงที่เราควรจะเอาเป็นแบบอย่างอะค่ะ ใช่ ก็ต้องขอบคุณพี่ใหม่ด้วยค่ะ ที่เป็นย้อยที่ทำให้เรนูก็เป็นเรนู ครับ แบบนี้ แล้วก็เต็มที่กับทุกๆฉาก ขอบคุณมากๆสำหรับประสบการณ์ทุกอย่างที่แบบดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ใหม่มากๆเลยค่ะ ดีมากเลยครับ พี่ใหม่เนี่ยครับคือด้วยความที่เขาแรงเยอะ แล้วมันก็มีฉากที่เขาต้องปะทะกับคนอื่นๆ ค่อนข้างเยอะมากครับ แล้วหลังๆมาเขาเริ่มเจ็บ เพราะว่าไอ้พี่แชมป์นี่แหละครับ พี่แชมป์นี่แหละครับ คือมันมีซีนที่เขาต้องโวยวายแล้วก็พยายามแบบตีหรือว่าเตะคนอื่น หรือว่าตีคนอื่น ค่ะ แล้วก็พยายามชี้นิ้วด่าแล้วก็ด่า แล้วซีนนั้นผมจำได้เลยว่าพี่ใหม่บอกว่าเนี่ยพี่ออฟอะต้องการให้เหมือนกับด่าคนนะเพื่อปิดซีน พี่แชมป์ครับเขาก็ทำด้วยการที่เขาคงไม่รู้อะครับว่าพี่ใหม่คุยกับพี่ออฟว่าต้องการแบบนี้ พี่แชมป์ก็เลยปิดปากอย่างนี้ แล้วก็รัดด้วยความที่แน่นมากๆครับแน่นแบบแน่นสุดๆเหมือนแรงผู้ชายที่รัดอะแล้วพี่ใหม่ก็เลยโมโห คือโมโหในฉากด้วยแล้วก็โมโหมันด้วยที่มาปิดปาก ก็ตบหัวไปอย่างแรงเลยตบแบบตบน้ำเพี้ยตบปั๊บแล้วก็ ทุกคนก็เลยแบบอึ้งๆนิดนึงก็บอกว่า พอตบปุ๊บแล้วก็ตะโกนในฉากเลยครับว่ามึงจะมาปิดปากกูทำไมกูจะด่าคน แล้วหลังๆมาพี่ใหม่เขาก็เริ่มเจ็บครับด้วยความที่มีซีนพวกนี้เยอะพี่ใหม่ก็บอกว่าจับพี่เบาๆนะคะพอดีว่าแบบเนี่ยระบมไม่หายเลยตั้งแต่วันนั้นน่ะไอ้แชมป์มันจับอะแล้วก็ดึงอะโอ้โหเนี่ยล้างแบบเคล็ดหมดทั้งตัวเลย พอ5 4 3เท่านั้นแหละ ผมก็จับแค่เอวไงพอเขาเล่นเสร็จปั๊บนู่นไปถึงจะหน้าบ้านอยู่แล้วจับไม่ทัน เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ จริง เอาไม่อยู่จริงๆครับ ถึงเขาจะเจ็บแค่ไหนนี่ผมบอกเลยว่าแม่นี่ สุดยอด ไปสุดทางครับ เอาไม่อยู่ครับผมเอาไม่อยู่แน่นอน ไปทุกวันนี้มันยังเจ็บขามันไปโรงพยาบาลอยู่เนี่ยมันโมโหมาก ค่ะทราบใช่เชอร์ใหม่ก็ต่อยกัน
ค่ะก็ไม่แบบมันมีซีนไงฮะแบบพี่อ้อมเขาอยากให้ใหม่พูดพี่อ้อมแบบแกจะเป็นอย่างนี้คือแบบสมมติเรามีบทอยู่2 หน้า แกจะเติมใหม่กันละครึ่งหน้าว้าพี่อ้อมที่ท้องอยู่ก็เยอะมากไม่เป็นไรใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเราก็ใส่เข้าไปปรากฏพอเราจะพูดลูกปิดปากจะพูดลูกปิดปากแล้วโทษตั้งแต่เราแบบหน้าแรกนี่เราก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วที่มันจะต้องโฮซีนทั้งซีนพอบทสุดท้ายที่พี่ออฟเติมลูกปิดปากอีกแล้วก็สักพักก็ดึงเราไปแล้วล้มตึงลงไปแล้วใหม่ก็จะมีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วใหม่ก็แบบทำยังไงดีเพราะว่าเราเททั้งหมดพลังทั้งหมดเราใส่ไปหมดแล้วเราคิดว่าเราเล่นเต็มที่แล้ว แต่ลูกปิดปากโทษแล้วไม่ให้พูดจริงพี่ออฟไม่จะพูดปิดปากฉันทำไมใหม่ก็เลยแอบเตะ เพราะว่าในเมื่อแม่ก็ค่อนข้างบู๊อยู่แล้วก็เลยแอบเตะพอโอเคเทคที่2เตะเทคที่3ปิดปากมาอีกไม่ โทษเบิร์ดกะโหลก แรงพี่ใหม่เยอะจริง เบิร์ดกะโหลกชื่ออะไรนะลูก แชมป์ค่ะ แชมป์ก็คงตกใจแม่แล้วก็เหมือนทะเลาะกันจริงๆแล้วเพราะว่าคืออยากจะบอกมันว่าอิงอ่านบทแล้วมันพี่ออฟก็ให้ฉันพูดตอนท้ายแล้วเองพอจะถึงตอนสำคัญทุกคนบอกแม่ไม่ให้แม่พูดตอนแล้วใหม่แบบตอนนั้นใหม่ใส่วิกก็ใหม่ก็ไม่ได้แคร์แล้วเพราะว่าใหม่ต้องการจะแบบคือคนเราพอโกรธมันลืมทุกอย่างแล้วพี่จนเวลาพอเรากลับบ้านไปแล้วผ่านไป1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอ่านไปบอกผู้จัดการว่าอายเขาจะมีอะไร ๆ ไม่ทันแล้ แต่ ว ตอ ค่ะ นที่เล่นเนี่ยอยู่ในกองฟิลไม่ได้คิดอะไรพอกลับไปบ้านตายแล้วน้องกลัวมากเลยเขาจะรู้สึกยังไงกันนะเพราะทุกคนเขาก็จะมาลุมดูเหมือนหนังกลางแปลงอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ไอ้น้องๆพวกนี้ก็เคยเห็นน้องเจมส์แล้วก็น้องแชมป์แกก็หอบกันมาแล้วน้องเบลคืออาจจะเป็นเพราะเราแรงเยอะด้วยซ้ำ แรงเยอะจริงๆ แต่มันก็ต้องสุดตัว บางซีนนะครับพี่ออฟจะแอบไปกระซิบอย่างสมมุติพี่ใหม่ต้องเข้ากับคนอื่นเนี่ยก็จะไปเฮ้ยเล่นอย่างนี้แต่จะไม่บอกอีกฝ่ายหนึ่งนะพออีกฝ่ายเจอปุ๊บสะดุ้งเลย สะดุ้งเฮ้ยมาเบอร์นี้เลยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ออฟก็จะมีวิธีจะมีวิธีแต่ยอมรับจริงพี่ใหม่แรงเยอะมากครับ จะขอบคุณไข่ต้มอันนี้ไม่คือมันจะมีแบบว่าเป็นตอนของพี่อู๋มีอยู่อันนึงพี่อู๋ก็เดินมาอ๋อผมคิดว่ามันเป็นบทปกติที่เราจะคุยไปจับลูกได้อะไรบางอย่างเลยฮะอะไรพี่ใหม่ต้องมาเบอร์นี้เลยเหรออะไรเงี้ยบอกเราก็ไม่คิดว่ามาเบอร์นี้แต่ว่ามันคงเข้าขากับพี่ป้อด้วยพี่ป้อก็น่ารักมา และ ก เป็นฉากที่เข้ากับจิด้วย แล้วจิก็มาแบบนั่งเบอร์นี้เลยอะ เราแซวกันว่าแกน้ำตาจระเข้ไงคะปรากฏจีร้องไห้หนักมาก พี่อู๋กับใหม่ก็งงเพราะว่าเราแต่ว่าเราเล่นเบอร์นั้นไปเจมส์ก็คงต้องร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่นึกไม่ถึงอ่ะแกยังโกรธใหม่จนถึงทุกวันนี้ เจอหน้าจะไม่สวัสดีแล้ว ไม่ใช่แก ให้รอยเล่นลาจริงๆค่ะ ให้ พี่ ห ให น่ ม่ อยเล่นลานครับ แต่เป็นฉากไหนนั้นต้องไปรอดูครับ ใช่ ต้องไปรอ ต้อง ดู ติดตามมีมันทุกฉากจริงๆค่ะ มันทุกฉาก ให้เลือกไม่ได้ คืออย่างสไตล์การกำกับของพี่ออฟเขาก็จะไม่มาบล็อกว่าเราต้อง ค่ะ ทำนู่นทำนี่นะ เราต้องร้องไห้ประโยคนี้นะ เราต้องคุกเข่าเราต้องอ้อนวอน แต่ว่าคือเขาก็จะบอกแค่ว่าเชื่อให้มากที่สุดแล้วก็ดำเนินไปตามเรื่อง แล้วมันก็จะดำเนินไปเองจริงๆครับ ค่ะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมาโดยไม่รู้ตัว พี่ใหม่ก็จะทำอะไรของเขาเองโดยที่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาจะทำแล้วผมก็ตกใจแล้วก็ทุกๆคนก็ตกใจ ก็พยายามเล่นตาม follow scene ไปให้แบบให้มันสนุกมากที่สุดแต่ว่าอันนี้ผมว่ามันคือเสน่ห์มากๆเพราะว่ามันจะทุกอย่างมันจะสดใหม่แล้วก็ทุกคนก็เชื่อ แล้วก็เล่นตามสถานการณ์นั้นอย่างสนุกมากๆครับสนุกมากๆ ก็คือด้วยความที่แบบว่าพี่ออฟรักเรื่องนี้มาก แล้วก็แกก็หมายมั่นของแกมากเพราะฉะนั้นที่นักแสดงแต่ละคนอินในหมายว่าจริง ๆ มันก็มาจากบนพวงที่พี่ออฟใส่แบบมาเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เราแบบกระโดดกระโจนลงไปแบบว่าเป็นตัวละครนั้นๆไม่เคยเล่นบทอะไรหนักขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่จะต้องแฮนเดิลมันยังไง แล้วก็ไม่เครียดแล้วเป็นบ้ากลับบ้านไปจนรุ่นบอกพี่แดงช่วยขอแพ็กเกจแบบว่าคุณหมอจิตแพทย์ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าคือมันเครียดมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็หนักมากๆในชีวิตแล้วเราก็อยากทำมันให้ดีที่สุดมันก็มันอาจจะแบบเหมือนเราต้องต่อสู้กับตัวเองอะต้องสู้กับตัวเองมากๆอะไรเงี้ยครับเพื่อจะไปจนถึงฝั่งฝันมันให้ได้ที่สุด ใส่หัวไปเลยนะ ที่นี่บ้านกูฝากไปถามมันด้วยนะว่า ถ้ามันออกไปจากชีวิตแกแล้วกลับไปอยู่ซ่องเดิมมันคิดเท่าไหร่ กูพร้อมจ่าย ลูกพี่น้องมึงไม่ใช่ลูกกู เรารีบหนีไปด้วยกันเถอะนะพี่ก้าน แต่งงานกับอาซาเถอะเขาเป็นคนดี เขาจะดูแลลูกของเราได้เป็นอย่างดีเพน
อยากจะบอกว่านักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆแล้วมันคือองค์ประกอบหลักที่ทำให้ทุกอย่างมันเรียลที่สุด เล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นองค์ประกอบเสริมให้มันดูได้บรรยากาศแต่ถ้านักแสดงไม่เต็มที่มันก็จะไม่จริง แต่นี่คือเต็มทุกเม็ดจริงๆที่ว่าเราดูแล้วโหหนักมากทำได้ไงเรารู้สึกว่าแบบเราเข้าไปอยู่จริงๆที่ว่าเราคิดแทนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นคนดูที่นั่งดูอยู่ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่านักแสดงไม่ใช่นักแสดงอะ เขาคือตัวคนนั้นจริงๆที่เหมือนเอาที่พี่อู๋บอกว่าแบบกลับชาติมาเกิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า พระก็เดินออกมาแล้วถามคำถามนี้ เพราะว่าเราถ่ายในวัดเยอะมาก เยอะมากแล้วแบบ มาดูว่าจริงๆพระเดินมาแล้วแบบ ตบกันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตบในวัดไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมต้องยกให้กับนักแสดงนะผมว่ามันเป็นที่สุดของการแสดง อย่างที่บอกว่าจะเป็นแซบจะซึ้งจะดราม่าอะไรของที่สุดทั้งนั้นมันมาจากนักแสดงทั้งหมด นักแสดงได้ถ่ายทอดตัวละครแล้วก็เรื่องราวกงกรรมได้ชัดเจน แล้วก็ผมว่าละมุนละไมที่สุดละเท่าที่ผมเคยดูมา ก็สำหรับใหม่ก็เป็นหนึ่งในละครที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะต้องกล้าบอกเพราะว่าอย่างที่บอกคือใหม่อาจจะไม่ได้อ่านหนังสือมาแบบด้วยห่วงวันเวลาที่มันทุกอย่างจะต้องไปรวดเร็วมากและปีที่แล้วค่อนข้างเป็นปีที่หนักมากสำหรับชีวิตใหม่แล้วพอใหม่ได้รับบทอันนี้มาใหม่ก็บอกตัวเองว่าใหม่จะต้องทำให้ดีที่สุดให้สมกับที่พี่อ๊อฟพี่แดงใหม่มั่นเราแล้วก็ให้เกียรติเราแล้วก็ไว้วางใจ แล้วพอเรายิ่งเล่นไปเนี่ยบางทีคือเคยเดินไปบอกพี่อ๊อฟว่าพี่อ๊อฟหนูเป็นตาแห้งหนูคงจะร้องไห้ขนาดที่พี่เขียนมาเลยหนูทำไม่ได้หรอกพี่อ๊อฟบอกอ๋อเองก็ไม่ต้องร้องพอพี่อ๊อฟบอกไม่ต้องร้องใหม่ร้องทุกซีนเลยค่ะใหม่ก็งงกับตัวเองว่าเฮ้ยโทษเขาไม่ได้ให้ร้องเลยนะซีนนี้ก็ธรรมดาอยู่กับลูกแล้วมันร้องทำไมวะเนี่ยคือมันละมุนละไมเหมือนพี่อู๋บอกแล้วมันละเอียดอ่อนมันดีจังเลยอ่ะมันดีจังรู้สึกดีจังเลยอยากให้แฟนๆอยากให้ครอบครัวอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เห็นได้ดูแล้วมันได้สอนได้ให้อะไรคนด้วยค่ะแล้วก็สุดขีดในชีวิตจริงๆว่าจะเป็นงานดราม่าที่มันดรามาติกแล้วมันเรียลจังแล้วมันสุดขีดสุดแค้นสุดโคตรจริงๆ สำหรับใหม่รู้สึกว่าคือใหม่ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องแสดงเลยอ่ะมันเหมือนว่าใหม่ก็เต็มที่ไปเลยพอปุ๊บมาก็ปลดล็อกแล้วก็ต่อเนื่องเลยแล้วแบบพี่อ๊อฟก็คอยยืนเคียงข้างแล้วคอยแบบ brush up ตลอดเวลาที่พี่อ๊อฟแบบเอาไหนลองเล่นเลยเอาเองเล่นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คอยแบบปรับเข้าหากันแล้วจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราก็เป็นย้อยจริงๆจากตอนแรกเราก็จะได้ป่ะเนี่ยแล้วฉันจะไปในทิศทางไหนเพราะถึงจุดหนึ่งเนี่ยคือต้องถอดความเป็นย้อยออกทุกวันนี้ คือกลัวจะเป็นย้อยไปแล้วอะไรเงี้ยคือ พี่รู้ไหมครับว่าหน้ามอนิเตอร์เนี่ยเขานั่งคุยกันว่าเอาพลังมาจากไหนกันนะ ไข่ต้มค่ะไม่ใช่ 3 ทุ่มแล้วยังกันขนาดนี้เลยพ ไม่ ลัง มีแอมบูลานซ์เข้ามาในกองด้วยนะ แต่ทุกคนบอกว่าอีย้อยต้องอยู่อีย้อยต้องอยู่แล้วอีย้อยต้องเล่นอีย้อยก็เริ่มเมาหมัดเพราะว่าเคยบอกพี่ออฟไงครับพี่ออฟหนูเคยถ่าย30 ซีนเต็มที่ไปเลยพี่เราถ่ายเยอะๆไปเลยพี่ออฟบอกเอาเพื่อนเหรอได้พี่เพราะเดี๋ยวใหม่กลัวมันจะแบบมันจะดีไหมเดี๋ยวมันไม่ทันเอาลงมาเราต่อเนื่องอาเจียนเลยค่ะเพราะพี่ออฟเขาจัดมาให้เลยรู้เลยแกโอ้ตัวพ่อซาดิสจริงๆเพราะว่าเล่นจนอาเจียนจนพี่แดงมาพี่แดงก็บอกให้กลับบ้านไหมพ่ออะไรแบบให้ใหม่กลับบ้านไปเถอะอะไรเงี้ยเพราะว่ารุ่นอาเจียนแล้วเพราะว่าบทมันไปแล้วเราว่าเราสุดแล้วพี่อ๊อฟบอกไปได้อีกคืออาเจียนจริงๆวันนั้นอาเจียนแล้วแบบหลอนไปเลยพี่อ๊อฟเราเบาๆบ้างก็ได้หนูไม่ซีเรียสแล้วหนูไม่ซีเรียสแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจพี่ค่ะ เราเคยเจอพี่ออฟแวบๆค่ะ ตอนคุณชายรัชชานนท์แต่ว่าอย่างเรื่องนี้ก็ได้มาเจอเต็มๆก็ดีใจค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆวิธีการที่พี่ออฟกำกับพี่ออฟจะใช้วิธีการอธิบายถามเราด้วยซ้ำค่ะว่าแบบคิดว่าซีนเนี้ยเรนูคิดยังไงอยู่คิดว่าอะไรแล้วก็รับฟังเราแล้วพี่ออฟก็จะเนี่ยเห็นไหมแกรู้จักเรนูดีกว่าฉันอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ออฟก็จะปล่อยให้เราเล่นไปแต่ว่าอะไรที่มันแบบอาจจะออกนอกเส้นออกนอกอะไรอย่างเงี้ยพี่ออฟเขาก็จะแบบมาคอยตบคือทำงานกับพี่ออฟรู้สึกแบบสบายใจแล้วก็สามารถเหมือนพี่ออฟให้พลังเรามาแล้วเราได้รับพลังนี้แล้วเราก็อยากจะแบบถ่ายทอดออกไปรวมถึงพี่แดงด้วยที่อย่างเวลาที่พี่แดงมาเวลาที่พี่แดงพูดถึงตัวเรนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เบลรู้สึกแบบเบลรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นแบบเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณพี่ออฟพี่แดงค่ะที่โอ้โหบทเรื่องนี้ยากมากแล้วก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากค่ะขอบคุณมากค่ะผมมารับช่วงต่อพี่ออฟนะครับซึ่งพี่ออฟทำไปประมาณ 80% แล้วฉะนั้นในส่วนของนักแสดงเนี่ยทุกคนมันอยู่ในเลือดละ แต่พี่อู๋ เป็น รับบ ตัว ท ละ หนั ค ก ร ไปด้วยเลย มันเป็นตัวละครไปละแล้วทุกอย่าง
ระหว่างทางผมได้คุยกับพี่ออฟก็จะได้ทราบในสิ่งที่พี่ออฟอยากได้ ว่าอยากให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้สำหรับผมยากที่สุดล่ะครับ น่าจะเป็นการอ่านลายมือพี่ออฟครับ เพราะว่าผมก็ต้องเอาบทของพี่ออฟมาทำงานต่อใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะลงโน้ตลงคัดลงอะไร ผมก็จะต้องมานั่งอ่าน ซึ่งมันยากมากครับ แต่ว่าในส่วนกำกับเนี่ยอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้ว ผมแค่เอาของพี่ออฟเนี่ยมาถ่ายทอดเฉยๆว่าพี่ออฟอยากได้อะไรเท่านั้นเองแต่ยากที่สุดก็คือการอ่านลายมือพี่ออฟครับ อ่านยากมากค่ะ คือแบบต้องดูประมาณ4 คนเพื่อแกะคำหนึ่งคำเฮ้ยใช่คำนี้หรือเปล่า พอถึงเวลาปุ๊บเราก็จะเฮ้ยดาวินชีโค้ดมาแล้ว ทุกคนก็จะมาช่วยอันนี้น่าจะเป็นอย่างนี้ก็ช่วยกันนะครับ ม้าจะด่าจะว่าผมเป็นลูกอกตัญญูก็ได้ แต่ผมขอเลือกทางเดินชีวิตของผมเอง มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่รู้นะย้อยนึกถึงได้เกลียดชังหน้าอีตั้งแต่เห็นหน้ากันทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะนึกตัดกรรมเธออาย้อยนะหรือจะได้ไม่ต้องไปต่อเวรต่อกรรมกันไปที่ชาติไหนๆอีก ที่สุดของละครเรื่องนี้เหรอ ถ้าสำหรับเบลนะ เรียวที่สุด คือ เรีย เป็ วน ที่สุด คือเป็นคนที่สุด ทุกคนจะมีหลาย ๆ มุมเนาะจะเห็นว่าคนเรามันไม่ได้แบบมีอยู่ด้านเดียวอ่ะคนเรามันมีแบบ สอง หลาย ด้าน มิติอะค่ะก็อยากให้มาดูครอบครัวบ้านแบ้กันนะคะว่าพวกเรามีชีวิตกันยังไง แล้วก็ใครที่ทำอะไรจะได้รับผลแบบไหนยังไงก็อยากให้มาติดตามกันค่ะสนุกครบรถมีทั้งดราม่าตลกซึ้ง แน่นอนแซ่บค่ะ แพรคิดว่าเรื่องนี้มันคือที่สุดของทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างจริงๆ ตั้งแต่แพรได้อ่านบทดราม่าสดในพาร์ทของความรัก ใช่ ในพาร์ทของการใช้ชีวิต ในพาร์ทของครอบครัว สนุก มีความสุขสนุก ใช่ครับ ใช่ คือผมว่าที่สุดของมันคือของเรื่องนี้คือมันมีความเป็นมนุษย์ถึงที่สุดนะครับ คือมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมันย่อมมีความรักความสุข ผิดหวังสมหวังเสียใจดีใจ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทุกตัวละครเนี่ยมันจะมีเส้นเรื่องของตัวมันเอง และในแต่ละเส้นเรื่องเนี่ยก็จะมีความสุขในทุกๆอย่างของความเป็นมนุษย์นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นแบบที่สุดของเสน่ห์ของเรื่องนี้เลยครับ นอกจากความเป็นละครความสนุกสนานเนี่ยนะครับอย่างที่หลายๆ คนพูดว่าดูละครแล้วย้อนดูตัวเราเองนะครับ วันนี้เนี่ยเมื่อคุณดูเรื่องกงกรรมแล้วเนี่ยคุณกลับไปย้อนดูนะครับว่าจริงๆแล้วจิตใจของคุณน่ะเป็นผู้ให้หรือผู้ที่จะไปแย่งเข้ามานะครับเรื่องพวกนี้มันมีผลอย่างที่ทุกคนก็ทราบว่าทำอะไรย่อมได้อย่างนั้น ก็ให้ดูตัวอย่างว่าคนที่คอยไปแข่งแย่งชิงดีอยากได้อยากดีทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ กับคนที่มีแต่ให้ผลสรุปของละครแล้วก็จะเห็นว่าผลลัพธ์นั้นได้อะไรยังไงบ้าง เป็นละครที่ผมว่าได้ทั้งความสนุกได้ทั้งข้อคิดได้ทั้งความรู้สึกทางอารมณ์ เป็นละครที่ค่อนข้างครบมากๆครับแล้วเป็นละครที่ถ่ายทอดเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อน ผมว่าบางอย่างที่เกิดขึ้นในละครนะครับน่าจะนำมาเป็นแนวทางของชีวิตได้เพราะว่าในละครเราก็จะเป็นเหมือนกับบทเรียนที่ทำให้เห็นแล้วว่ามันจะเกิดสิ่งนั้นขึ้นสิ่งนี้ขึ้นหรือผลกระทบอะไรขึ้น เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดูครับน่าดูมากๆเลยแล้วผมชอบมากๆและผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนนะครับทำได้อย่างเต็มที่สมบูรณ์แบบผมว่า 100% เลยสำหรับเรื่องนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมกันกรงกรรมครับ เจ็บปวดที่ทำ